เป็นในมือจะสั้นมากินนี่นะคอยดึงไหมคอยดึงมาปลายังนวดปลาอย่างน้อยนี่เนาะปลาอย่างน้อยวอลค่อยๆสบายอยู่ในน้ำมันแลนนั่นเองเรื่องพี่เจ้าที่ไปใช้ถูเข้าต่อเลยเข้าต่อโอ้เยอะเจ้าที่ไปใส่โอ้ได้เรื่องมาเลยลิ้นเลือดนี่แบบมึงดูเห็นบ่สบายอันนี้ทานไซโอ้น้อยสายอ่อนหย่อขึ้นมาเลยยกบุได้ขันน้อยนะดึงลากหางวินน้ำมันเบิ้ลแห้งแล้วนะเนาะหางวินน้ำมันแห้งเลยมันเบิ้ลแห้งแล้วนะกันหางวินน้ำเลยไม่สู้เขาแล้วนะโอ้ใหญ่เลยโอ้บักดูจะเรื่องอยู่หางวินน้ำเลยมันไม่สู้เขาเลยนะจับดึงขึ้นมามึงดูโอ้ตัวใหญ่แล้วนะตัวนี้นะ